สวัสดีทุกคน ผมอาจารย์โสพลนะ เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสอนอยู่ประมาณสัก40 ปีได้มั้ง เริ่มได้ยังหรือยังไม่ได้ ฮะเริ่มเลยนะ วันนี้จะมาพูดเรื่องสมุนไพรกัญชาและกัญชง แต่ว่าก็จะเนื้อหาก็จะแตกต่างไปจาก YouTube ที่ให้ไว้ วันนี้ก็จะหนักไปทางประโยชน์ในการทำอาหารมากกว่านะเพราะว่าเป็นครอบครัวกันส่วนใหญ่ตอนแรกเลยชื่อที่ก็เขาเขียนว่าศาสตราจารย์กิตติคุณ อันนี้ก็ให้ความหมายคือว่าถ้าเป็นศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยถ้าเขาอยากจะใช้งานอีกเขาก็มอบตำแหน่งกิตติคุณไปเอาปริญญานี้บางคนไปซื้อมาก็มีแต่ไม่ใช่นะแต่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Emeritus Professor แต่ที่อเมริกาเนี่ยสอนได้จนตายเขาโปรไวด์แลบอะไรให้รับลูกศิษย์ได้อย่างโปรเฟสเซอร์เซอร์ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสA&Mตายคาห้องแลบเลยเซอร์ดีเด็กเนี่ยโปรเฟสเซอร์มาตั้งรับได้รับลูกศิษย์ได้จนถึงตายพวกนี้ตายมาไหนเลิกกันแต่ที่มหาวิทยาลัยที่เมืองไทยรับลูกศิษย์ได้จนถึงอายุ65นั่นเองเกินจากนั้นเขาไม่รับเนี่ยนี่ก็มาตอบคำว่าศาสตราจารย์กิตติคุณจะได้เข้าใจนะวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องกัญชากัญชงกัญชากัญชงกัญชามันอยู่ในวงเดียวกันกัญชงนะชื่อภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์เรียกว่าคันนาบิสคันนาบิสแต่ว่าชื่อสามัญเยอะแยะเลยมาริวาน่าบางทีเรียกว่าไทสติกไปเมืองนอกรีเฟอร์อะไรพวกนี้นะนี่แต่ว่าชื่อวิทยาศาสตร์ก็เป็นชื่อแคนนาบิสซาติวาอินดิกาอันนี้เป็นชื่อวิทยาศาสตร์วิธีสังเกตกัญชากัญชงง่ายนิดเดียวกัญชาเนี่ยจะมีใบเนี่ยใบใหญ่5 ใบและใบเล็กอีก2 ใบ7 ใบแล้วแต่ความกว้างความหนาแล้วแต่ความเงาะเจริญของต้นเนี่ยอันนี้เนี่ย5 ถึง 7 แฉก5 ใหญ่2 แฉกเล็กเนี่ยเป็นอันนี้เนี่ยก็มีขนาดแล้วแต่ความงามความเจริญงอกงามของลำต้นนะมีสารประกอบที่สำคัญอยู่2 ชนิดคือ CBD และ THC CBD ก็เป็นชื่อสารเคมีก็เอาชื่อของกัญชาแคนนาบิสไดออลแคนนาบิสไดออลหมายว่าสารแบบนี้มันมีหมู่ OH อยู่2 แห่งเรียกว่าไดออลอันนี้มีโครงสร้างแบบนี้นะแต่ตัวย่อเป็น CBD ตัวอีกตัวหนึ่ง
THC อันนี้มันก็ย่อมาจากคำว่าเตตราไฮโดรแคนนาบินอลไดออลมันหายไปแล้วเนี่ยไดออลหมายว่ามี OH อยู่2 แห่งส่วนโครงสร้างเป็นแบบนี้เนี่ยสารพวกนี้ไม่ใช่แอลกาลอยด์ถ้าไม่ใช่แอลกาลอยด์เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เสพติดแอลกาลอยด์จะมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบแต่นี้ไม่ใช่แอลกาลอยด์มีด็อกเตอร์อะไรไม่รู้คนหนึ่งพูดใน YouTube อ่ะบอกเป็นแอลกาลอยด์ไม่ใช่นะเขาแสดงว่าเขาไม่เข้าใจโอเคสูตรโครงสร้างแบบนี้นะแต่ว่าคุณไม่ได้เรียนเคมีไม่ต้องไปสนใจมันมากครับส่วนกัญชงเรียกว่าเฮมภาษาอังกฤษนะเฮมมีชื่อเดียวอันนี้ก็อยู่ในวงเดียวกันแคนนาบิสซาติว่าตัวนี้เฮมส่วนกัญชงเนี่ยมีจำนวนใบมากกว่า7 ถึง 9ใบใหญ่7ใบเล็กอีก2ต่างจากกัญชาใบใหญ่5ใบเล็ก2 7แต่นี้เป็น9ใบใหญ่7และใบเล็ก2เนี่ยแต่ว่ากัญชงเนี่ยจะมี CBD เนี่ย THC เนี่ยอยู่ที่ดอกและเมล็ดส่วนใหญ่แต่ที่ใบจะไม่มีหรือมีก็น้อยมากเลยนะกัญชงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปลูกไว้เขาเอาเส้นใยไปทอผ้าทอแล้วเป็นเส้นใยสวยเนี่ยอันนี้นี่ก็จะประโยชน์มันก็จะดอกและเมล็ดเนี่ยมีสารอยู่น้อยเนี่ยอันนี้ก็จะพูดจริงกัญชงไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วแต่ว่าในทางการค้าเขาก็พยายามโปรโมทเพื่อจะขายเนี่ยเพื่อจะหลอกขายให้พวกนี้นะต่อไป CBD เนี่ยส่วนใหญ่จะทำให้เจริญอาหารอารมณ์ดีมีสมาธิดีสมาธิยาวสำหรับคนที่เป็นโรคไบโพล่าหรือสมาธิสั้นเนี่ยเขาจะให้แบบนี้ให้พวก CBD THC มากแต่ว่ามันจะมีประโยชน์เป็นมันฮาลูซิเนตเกิดภาพหลอนแต่ภาพหลอนในที่นี้เนี่ยเขาบอกเป็นภาพหลอนในเชิงสร้างสรรค์เพราะว่าคนนักแต่งเพลงอย่างคุณแอนบอกว่าถ้าได้สูงเป็นชาบ้องหนึ่งเพลงออกมาไม่อั้นเลยนี่รู้ว่าสุนทรภู่เป็นแบบนี้ป่ะแต่สุนทรภู่ประวัติท่านเนี่ยถ้าได้กินเหล้าเป๊กหนึ่งกรอนออกมารู้เลยเขียนเป็นกรอนอันนี้ก็เป็น hallucination พวกศิลปินวาดรูปอะไรพวกนี้นะจะอารมณ์ดีแต่งเพลงวาดรูปผ่อนคลายแต่นี้ตอนผมเด็กๆตื่นเช้าก็ได้ยินเพลงลูกทุ่งของคุณคำรณ สมบูรณานนท์ผมบ้ากัญชาจนหูตาลายเห็นหมูตัวโตเท่าควายนะได้ยินทุกเช้าเลยนะตอนเด็กๆนะสมัยก่อนนักร้องลูกทุ่งมีอยู่2 คนคำรณ สมบูรณานนท์กับสมยศ ทัศนพันธ์แต่คำรณก็ตายไปนานแล้วมวลสูงมากๆทำให้เกิดภาพหลอนผมเคยลองดูเหมือนกัน
ตอนสมัยก่อนผมเป็นเด็กวัดมาจากปทุมเนี่ยขอให้สูบก็ลองดูว่าโอ้ยเห็นจิ้งจกเหมือนตะเข้เลยน่ากลัวถ้าแต่งงานก็กลัวภรรยากลับไปบ้านนึกว่าเป็นนางยักษ์นี่ก็เป็นผีเสื้อสมุทรยืนอยู่ที่บ้านชาวบ้านแถวทางใต้อ่ะเขาจะเอาเมล็ดกัญชากัญชงเลี้ยงนกเขาบอกว่าเลี้ยงมันแล้วมันจะขัดเพราะขัดเพราะเนี่ยสมัยก่อนเพื่อนบอกว่าคุณอยากได้เมล็ดกัญชาไปปลูกไหมก็ไปซื้ออาหารนกมาแล้วไปปลูกเนี่ยนั่นนะเขาเอาเลี้ยงเขาเลี้ยงนกเขาแล้วก็ทำให้มันขัดเพราะอันนี้ก็มีนักศึกษานักลูกศิษย์ถามนกเขาขัดเพราะอาจารย์แล้วนกเราเป็นไงบ้างในเรื่องนะเธอครูอาจจะแก่แล้วก็มันใช้ประโยชน์ไม่ได้มันไม่สัมพันธ์กันอันนี้ต้องทำวิจัยเยอะเลยนะต่อไปอันนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างทางเคมีนะโครงสร้างทางเคมีอันนี้ถ้าไม่เรียนเคมีก็แล้วไปไอ้ตัวเนี้ยคือ CBD ถ้าถูกความร้อนหรือถูกกรดมันจะเปลี่ยนเป็น THC เพราะฉะนั้นเวลาคุณดูดกัญชาเนี่ยมันถูกความร้อนใช่ไหมไปมันจะเปลี่ยน CBD เป็น THC หรือเวลาคุณสกัดแล้วเนี่ยถ้ามีกรดปนนิดเดียวคุณไม่ได้ CBD แล้วได้แต่ THC อย่างเดียวนะนี่เนี่ยในทางมีสารสองตัวเนี่ยนะตอนนี้คำถามว่าเวลาซื้อจากก็มีคำถามมาซื้อจากข้างนอกเนี่ยจะรู้ได้ไงว่ามันมีประโยชน์ไม่มีก็ดูที่สองตัวเนี้ย CBD กับ THC อ่ะถ้ามีปริมาณเยอะปริมาณมากก็จะมีคุณภาพดีแต่กัญชาไทยที่เรียกว่าไทยสติ๊กอ่ะจะมี CBD และ THC มากวิธีดูก็คือเอาสกัดด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่หยดทางเคมีใช้ไอ้เพลทหรือกระดาษอ่ะก็มาดูเขาเรียกทีนแลโครมาทอกราฟีถ้าเรียนทางเคมีนะมันจะแยกขึ้นไปแล้วก็ดูระดับก็จะบอกได้ว่ามันมีคุณภาพหรือไม่มีนะมันก็จะเน้นสองตัวนี้เองแค่นั้นเองนะครับต่อไปวิธีสกัดจะเอา CBD กับ THC ออกมาเนี่ยไอ้เครื่องสกัดเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า chocolate extractor ใช่ไหมก็คือในอันเนี้ยเขาใช้แอลกอฮอล์คือเอทานอลเอทิลแอลกอฮอล์บางคนอาจจะใช้เมทานอลเมทิลแอลกอฮอล์ก็ได้แต่ว่าถ้าดมเมทานอลเข้าไปมันจะเป็นพิษกับร่างกายเนี่ยคือจะทำให้ประสาทเสื่อมอะไรเงี้ยเนี่ยสายตาเสียนะบางคนทำให้ตาบอดเมทิลแอลกอฮอล์นะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้เอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งจุดเดือดมัน78 องศาแต่ว่าถ้าเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยจุดเดือดประมาณ76 องศาต่ำกว่าแต่ราคาถูกกว่ามากเลยเมทานอลกิโลหนึ่ง15 บาท30 บาทเอทานอล80-90มันต่างเพราะว่าบางคนเอาไปทำเหล้าขายแต่ว่าเอทานอลที่ขายในตลาดเนี่ยเขาจะใส่สารให้มีรสขมเรียกบลูซี
แต่ถ้าหัวหมอหน่อยก็ไปกลั่นออกมาแล้วก็เอาลูซีนทิ้งเอาเอทานอลไปผสมเหล้าขายเนี่ยก็ทำเหล้าเถื่อนนะอันนี้ก็จะเอากัญชาดอกหรือเมล็ดหรือใบแล้วแต่ใบถ้ายังไม่ออกดอกเนี่ยจะไม่ค่อยมีฤทธิ์จะไม่มีสารจบตัวเนี้ยต้องรอให้มันออกดอกซะก่อนมันถึงจะมีไอสารสองตัวนี้เยอะถ้าไม่ออกดอกกินเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์มันกินผักคุ้มธรรมดาเองนะจะไม่มีประโยชน์แต่ถ้ารอให้ออกดอกซะก่อนเนี่ยก็จะมีฤทธิ์แล้วก็ปล่อยให้แห้งแห้งง่ายจะตายตากลมก็แห้งแล้วเนี่ยแล้วบดให้ละเอียดแล้วก็ใส่ในถุงผ้าตรงเนี้ยนะใส่ถุงผ้ากิโลก็ได้นะแล้วแต่เครื่องมันจะใหญ่เล็กใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็ต้มตัวทำละลายให้ระเหยขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปควบแน่นแล้วมันก็หยดลงมาบนเนี้ยบนวัตถุดิบที่เราใส่ไว้ในเนี้ยในซอกเหล็กเนี่ยนะใส่ไว้พอมันท่วมมันก็จะใส่ฟอนต์กลับมาที่หม้อเนี่ยมันก็เป็นงั้นเป็นอัตโนมัติสกัดจนกว่าจะไอสารในถุงผ้าเนี่ยไม่มีหมดแล้วก็จะเอาออกเปลี่ยนใหม่เสร็จแล้วเราก็เอาตัวทำละลายเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยไประเหยเอาแอลกอฮอล์มาระเหยโดยใช้กลั่นลดความดันถ้าความดันสูงถ้าอุณหภูมิสูงมันจะเปลี่ยนโครงสร้างดังนั้นเราก็พยายามใช้อุณหภูมิต่ำคือถ้ายิ่งลดความดันมากเท่าไหร่มันก็จะเดือดเร็วระเหยง่ายดังนั้นแต่วิธีการกลั่นให้มันเร็วก็คือลดความดันอันนี้แล้วเราก็จะเหลือสารอยู่และเอาสารเนี่ยไปแยกต่อไปแยกจะเอา CBD THC ออกจากกันเนี่ยเราก็เอามาแยกใช้ HPLC ก็คือ High Performance Liquid Chromatography นะเครื่องแยกมันก็จะแยกสารออกมาเลย CBD THC แยกออกมาเลยเป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหมไอ้นั้นแหละจะมีประโยชน์ในการทำยาทำยาเพื่อจะในทางการแพทย์เราจะทำยาอะไรก็แล้วแต่จะใช้อันนี้วิจัยทางด้านไหนนะก็ใช้แต่ในเครื่องที่มีส่วนใหญ่เขาจะสกัดด้วย Liquid Carbon Dioxide แต่นี้แพงมากเลยเทคโนโลยีสูงเครื่องเฉพาะเครื่องก็ราคาเกือบ20 ล้านแต่พอเนี่ยเห็นที่ท่านรัฐมนตรีบอกที่หมายอะไรนักศิษย์เขามีแต่พี่ผู้ไม่ทราบนะว่าแล้วเขาก็จะเอาเนี่ยเอาใบกัญชาวัตถุดิบสกัดด้วยลิควิดคาร์บอนไดออกไซด์ก็คาร์บอนไดออกไซด์ระเหยไปก็จะได้สารอันนี้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องมาแยกอีกว่าจะเอา CBD THC ออกจากกันก็ต้องใช้ HCl4 เหมือนกันนะอันนี้เนี่ยแต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไอ้ CBD เนี่ยถ้าเราสกัดในแอลกอฮอล์มีกรดนิดเดียวเกิดเรื่องเลยนะเป็น THC หมดไม่มี CBD เลยอยู่เลยนะแต่ถ้าหรือถูกความร้อนจากการสูบเนี่ยก็เป็น THC หมดเลยเพราะ CBD ไม่มีนะในการรักษาโรคเนี่ยตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นนะมีผู้ศึกษาหมอก็เพิ่งเริ่มใช้เมื่อประมาณ10 ปีนี่เองเพราะอเมริกาเพิ่งจะยอมให้ขายยอมให้ปลูกขายที่เดนเวอร์ครั้งแรกนะ
ปลูกเป็นพันได้เลยเป็น100 เอเคอร์เลยส่งไปขายร่ำรวยคนไทยถึงจะมาพึ่งจะมาตื่นตัวนะทั้งนั้นที่คนไทยเนี่ยรู้จักไอ้พวกนี้มานานแล้วแต่เขารัฐบาลไม่ยอมนะก็พูดง่ายอะอะไรที่ถึงมือตำรวจนะตำรวจหากินหมดนะตำรวจที่ไหนก็ดีพอๆกันหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นคนไม่ค่อยชอบตำรวจนะตอนผมเรียนไปสอบเข้าผมรุ่นเดียวกันท่านสุรยุทธ์จุฬานนท์นะปีเดียวเกิดปีเดียวไปสอบโรงเรียนในร้อยพร้อมกันนะเขาบอกว่า อาจารย์โรงเรียนในร้อยตำรวจบอกไอ้หนูมึงจะเรียนอะไรบอกฐานบกครับตอบด้วยความพวกปาภูมิใจอาจารย์ในร้อยตำรวจบอกมึงมันนันกับกูกินอะไรก็ได้มึงไม่ได้หรอกบอกว่าถ้ามึงไปเรื่องตำรวจนะไปตัดเครื่องชุดเลยดันรุ่นนันนนท์นะรุ่นเดียวกันหมดนะไปสอบแต่ว่าผมก็ไม่ได้จริงประกาศมาก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีเส้นต้องมีคะแนนรวมอะไรถึงจะเก่งวิชาไงแต่ถ้าเป็นทหารก็ตายไปแล้วล่ะก็เลยไหมรุ่นผมอ่ะเขาส่งไปรบเวียดนามหมดเลยไอ้พวกไม่มีเส้นเนี่ยกลับมาใส่ปี๊บกลับมาหมดเป็นทหารปี๊บรบที่เวียดนามเนี่ยตายหมดไม่มีแต่เจ้าอย่างสุริยุทธ์จุฬานนท์ในพวกนี้เขามีเส้นไปอยู่แต่ข้างในยิงเข้ามาก็ไม่ถูกไม่ตายนะผมก็มันสอบสมัยอะไรก็ดีเหมือนกันไปดูถ้าอะไรเงี้ยก็คงเรียบร้อยไปแล้วตายไปเรียบร้อยนะทีนี้ในการศึกษาทางการแพทย์เนี่ยก็มีหมอหลายท่านแต่ที่ช่วยได้ก็คือไอ้โรคพาร์กินสันโรคสมาธิสั้นพวกเนี้ยนะไบโพล่าพวกเนี้ยรักษาได้เลยนะเมื่อเช้านี้ท่านยนินนะบอกว่ารุ่นพี่อาจารย์หม่อมตินศักดิ์พาร์กินสันเดี๋ยวผมจะฝากไว้ให้ท่านผมมีอยู่เอาไปให้ท่านโยนแต่ลิ้นแล้วมันก็จะหายนะเพราะว่าเขาของตินศักดิ์เขาเป็นรุ่นพี่ไปเรียนอะไรเดียวกันที่เท็กซัสนะก็จะฝากให้ท่านยนินเนี่ยไปให้หน่อยเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะช่วยได้ตอนนี้ปริมาณกัญชากัญชงเนี่ยปริมาณสารเนี่ยแต่ว่าเนี่ยก็ดูรายละเอียดนะแต่ว่าประโยชน์ของกัญชากัญชงในทาง CBD เนี่ยจะลดอาการปวดเนี่ยไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหมายว่าจิตประสาทเนี่ยกินเยอะๆแล้วไม่บ้าแต่ถ้า THC อ่ะกินเยอะๆแล้วมันประหลาดประมาณนี้บ้าเกินใช่ไหมอันนี้ถ้าเป็นพวกโรคลมชักเนี่ยพวกเนี้ยหรือพาร์กินสันเนี่ยจะช่วยอาการชักได้เนี่ยใช้ยารักษาโรคลมชักลดอาการอักเสบอันนี้นะแต่ว่านี่ประโยชน์ทางยาอันนี้ THC ก็จะมันทำให้อารมณ์ดีความจำดีอยากรับประทานอาหารมากๆแต่มีฤทธิ์ทางจิตประสาทเสพมากๆแล้วจะรู้สึกบ้าๆบอๆเนี่ยอันเนี้ยไม่ค่อยเนี่ยตอนนี้ถ้าพวกนี้เนี่ยใส่อาหารเนี่ยทีนี้ผมจะที่ทำวิจัยเกี่ยวกับอาหารเนี่ยผมแถวบ้านเนี่ยมันมีคนที่ไปขายหมูสะเต๊ะนะไม่มีค่าเช่าบ้านก็ขายไม่ดีผมก็ไปซื้อมาเขาทหารเป็นลูกศิษย์เป็นทหารเอามาจากลาวใช่ไหม
ผมก็เอามาสกัดวิธีสกัดเนี่ยนะเอา50 กรัมไอ้ดอกถั่วดอกนะปั่นด้วยโมเลนิกให้ละเอียดเลยแล้วใส่น้ำ5 ลิตรเนี่ยต้มให้เดือดเลยแต่ถ้าปิดฝาดีๆมันกลิ่นมันไม่ออกถ้าปิดไม่ดีกลิ่นมันออกคลุ้งเลยผมทำตอนไหนตอนตี 2ภรรยาลูกหลับหมดถ้าไม่ทำเขาจะมาบ่นไปทำอะไรเนี่ยไปยุ่งกับชาวบ้านอีกแล้วสิ ผมก็ตอนตี 2ตอนดูฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกผมเป็นแฟนของลิเวอร์พูลก็ดูใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลบ้างYou never walk alone ก็ต้องให้เดือดนะประมาณ15 นาทีนะให้เดือดประมาณ15 นาทีแล้วก็ปล่อยให้เย็นอย่าเปิดฝารอให้เย็นเลยรอให้เย็นแล้วคุณก็มันไอ้กากมันจะนอนก้นมันเลยถ้าคุณไม่ปล่อยให้เย็นมันจะลอยคุณต้องมานั่งกรองเนี่ยถ้ามันนอนก้นหมดคุณก็ตักเอาแต่ส่วนใสมาเก็บไว้50 กรัมน้ำ5 ลิตรนะ50 กรัมน้ำ5 ลิตรนะแล้วก็ส่วนไอ้ที่เหลือกากคุณก็เอาน้ำอุ่นๆนะล้างนิดหน่อยที่มันติดอยู่แล้วก็เอามาเก็บไว้นะอันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อที่จะผสมในอาหารนะแล้วก็กากมันไปพิสูจน์แล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วผมไปพิสูจน์แล้วไอ้กากที่หลังจากต้มแล้วน้ำล้างแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเหลือเนี่ยแต่ถ้าคุณใช้นะใช้150 กรัมไอ้ที่หัวสกัดเนี่ยนะต่อน้ำซุป5 ลิตรนะมันจะกินและอร่อยนะอร่อยกำลังดีนะแต่ให้กินและหัวเราะต้องถึง250ถ้ากินหัวเราะเนี่ยเขาจับได้ตอนที่เอากัญชาให้กูกินแน่ๆนะแต่ถ้า150 กรัมน้ำ5 ลิตรผมสอนเขาว่าเธอก็อันนี้ผสมกับกะทิสำหรับจุ่มหมูแล้วก็อันนี้ใส่น้ำจิ้มขนาดนี้นะแล้วก็ไปทำวิจัยไปด้วยถ้ามากกว่านี้ถึงเมื่อไหร่มันหัวเราะเมื่อไหร่บอกถ้าใส่ไป250มันหัวเราะกินแล้วมันเฮฮาสนุกสนานโอ้เฮ้ยอย่าเบาๆอย่าให้เยอะมันหัวเราะมันจับได้เหมือนเราใส่กัญชาใช่ไหมดังนั้น50 กรัมน้ำ5 ลิตรเป็นหัวเชื้อและเอาไปใช้150ต่อน้ำซุป5 ลิตรนะจำไว้นะแต่ถ้าให้เข้มข้นกว่านั้นเนี่ยใช้200แล้วมันจะกินแล้วอารมณ์ดีไม่ทะเลาะกันอะไรเงี้ยนะแต่เขาจะรู้ว่าแอบแต่กัญชานะอันนี้ทำคนขายหมูสะเต๊ะเนี่ยโอ้ยตอนนี้คนเข้าคิวซื้อกันขายดิบขายดีจนย่างไม่ทันนะอันเนี้ยประโยชน์เนี่ยใช้ในทางอาหารนะแต่ว่าในทางการแพทย์เนี่ยเขาห้ามเกิน20 มิลลิกรัมต่อ1 หยดนะเพราะฉะนั้นที่คุณไปซื้อน้ำมันกัญชาขาย10 cc เนี่ยเขาขายคุณ1,500 บาท10 cc นะ1,500 บาทให้คุณใช้1 หยดที่ลิ้นอันนั้นเขากำหนดแล้ว
BCBD กับ THC รวมกันเนี่ยไม่เกิน20 มิลลิกรัมที่จะมาใช้รักษาโรคพาร์กินสันหรืออะไรโรคปวดมะเร็งอะไรพวกนี้นะให้นอนหลับสบายนะ1 cc อ่ะ20 หยดเพราะฉะนั้น10 cc ก็มีสารอยู่4 กรัมสารสกัดที่ออกจากเลือดยา4 กรัมแต่แล้วบางคนโรคแรงมันนั้นเนี่ยอาจจะใช้2 หยดก็ได้แล้วแต่ต้องสังเกตดีๆนะแต่บางคนเอามากินเอาที3 หยดเลยหลับไป2 วันก็นี่คิดว่าตายเนี่ยอันนี้ดังนั้นขนาดเนี่ยต้องพอดีนะตอนนี้ไอ้นี่ผมก็บอกว่ามันเป็นสิ่งกระตุ้นจากภายนอกเท่านั้นเองนะฝีมือแรกๆเนี่ยคุณต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้นะเพื่อหาลูกค้าอะไรเพื่อเอานะแต่ถ้าคุณเป็นเชฟจริงๆเนี่ยคุณต้องพัฒนาตัวเองทำไมถึงไม่ต้องใช้ไอ้พวกนี้เลยไอ้พวกนี้พระท่านบอกว่าสิ่งภายนอกเป็นไตรลักษณ์อันนี้จังทุกขังอนัตตานะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่พักมันก็ดับต่อไปถ้ากฎหมายออกไม่ให้ขายคุณยาวที่ไหนมาดังนั้นคุณต้องพัฒนาฝีมือตัวเองในกรณีที่เป็นเชฟจะทำยังไงถึงจะทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันใช้ได้ผลมันไม่ต้องอาศัยไอ้พวกนี้เป็นของภายนอกนั่นนะไม่ใช่เกิดจากภายในเพราะนั้นโรคอย่างโรคสมาธิสั้นไบโพล่าพวกนี้ถ้าคุณบำบัดด้วยธรรมโอสถนั่งสมาธิจะแนะนำให้ไปดูวิธีของเทศนาของหลวงพ่อประโมทโชนะ YouTube ท่านจะบอกรายละเอียดท่านเคยจบรัฐศาสตร์จุฬาและท่านไปบวชท่านมีวิธีอะไรไอ้พวกเนี้ยเป็นสิ่งภายนอกนั่นเองดังนั้นวิธีที่คุณจะอะไรก็คือต้องเอาชนะพวกนี้ให้ได้เชฟมือดีๆเขาไม่อาศัยหรอกแต่นี้มีเชฟอยู่เปล่าในสายพวกนี้เขาต้องใช้ฝีมือล้วนๆเลยนะอย่างเนื้อหรือเนื้อสัตว์อะไรเนี่ยเขาปรับปรุงทำไงเอาเนื้อหมูหรือเนื้อวัวเนี่ย5 กิโลก็ใช้ไข่ขาว1 ฟองฟลุกเพราะว่าในไข่ขาวมันมีเอนไซม์ที่โปรตีเอสมันช่วยย่อยผิวนอกให้เนื้อมันนุ่มอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ฝีมือตัวเองไม่ต้องใช้สิ่งภายนอกแล้วก็ไข่คุณก็หาง่ายมากเลยถูกด้วยใช่ไหมก็ใช้พวกนี้นะใช้ไข่ขาวแต่อย่าใช้น้ำสับปะรดหรือยางมะละกอพวกนี้เป็นน้ำย่อยเรียกว่าบรอมิเลนพวกนี้อันตรายมันจะยุ่ยเป็นผงเลยกินแล้วไม่ได้เรื่องนะแต่มันดีสำหรับบางอย่างนะแต่คุณไปกินบุฟเฟ่กินให้คุ้มอ่านก็ไปทำไงกินสับปะรดไป3 ชิ้นเดียวสบายแต่ทำให้อ้วนมันไปสะสมเปลี่ยนเป็นอะไรเป็นเซลลูไลท์เป็นอะไรคอเลสเตอรอลไปสะสมทำให้ร่างกายอันตรายเนี่ยอันนี้ก็มีเหมือนกันเอนไซม์ที่กินแล้วทำให้อิ่มไม่ต้องไปสะสมเข้าใจเลย SMG CoA reductase อันเนี้ยตัวเนี้ยเป็นเอนไซม์ในร่างกายพอกินปั๊บเหลือปั๊บมันจะไปสร้างเป็นเซลลูไลท์ต่างอะไรสร้างเป็นคอเลสเตอรอลเป็นเก็บสะสมทำให้คุณอ้วนทีนี้คุณก็หาอะไรที่มันก็ศึกษาอะไรที่มันบล็อกเอนไซม์ตัวนี้ได้
ก็มีต้องหลายอย่างมีอะไรซินนามอนกระเจี๊ยบแดงตรงเนี้ยล็อกอินไซด์ได้แต่กระเจี๊ยบแดงก็มีผลอีกว่ามันจะขับปัสสาวะกินเข้าไปดีก็ฉี่ดีก็ฉี่เข้าห้องน้ำบ่อยๆนั่นแล้วก็เขาก็ใช้อะไรบล็อกไม่ให้ฉี่ที่เอาพริกไทยดำใส่เข้าไปทำเป็นแคปซูลในจีนมันก็จากเคยกิน4-5 จานจานเดียวพอมีพลังงานก็พอแล้วมันร่างกายก็จะหุ่นก็จะสเลนเดอร์ดีขึ้นแต่ผมรู้แต่ผมชอบกินก็เลยยังอ้วนอยู่นะมีลูกศิษย์2 คนพี่น้องเรียนที่เกษตรคนน้อง120 กิโลคนที่70ก็มาหาผมทำไงดีอาจารย์อยากจะผอมเหมือนที่ก็เนี่ยเอาทำให้กินเนี่ยนะปีกว่ากลับมาเนี่ยหุ่นพอๆกันเลยเพราะว่าแต่ถ้ากินในที่นะถ้ากินแล้วยังอร่อยเพิ่มเลยอีกก็ลดลงอีกเนี่ยตัวเนี้ยแต่ถ้าใครอยากได้ของผมเราไม่มีเดี๋ยวไปมาให้ก็ได้ อันนี้แล้วก็ไอ้พวกนี้นะถ้าเป็นต้องฝึกฝีมือให้ตัวเองเนี่ยเดินแบกน้าให้เก่งให้ได้โดยไม่ต้องอาศัยติดไปนอกอันนี้เมื่อไปสัมมนาที่หัวหินเนี่ยก็ไปกินอาหารเขาแลม2 ชิ้นแลมจอบอันนี้1ข้างนอกคนอื่นเขาก็บอกอร่อยหมดแต่ว่าผมคอมเมนต์ผมบอกว่ามันเค็ม รู้สึกเขามาพูดด้วยหน้าเขาเปลี่ยนเลย แต่ผมเป็นอาจารย์พูดให้เขาปรับปรุงเพราะนั้นนักโภชนาการหรือผู้ต้องการปรับปรุงอย่าฟังคำชมฟังไปคอมเมนต์เราจะได้ปรับปรุงถ้าฟังคำชมอย่างเดียวกลับไปนอนฝันหวานเดี๋ยวก็โลภผู้บริหารกันถ้าคนไหนมาชมว่าดีมากอย่าไปฟังมันไม่จ้าคนด่าผมเลยถ้าบอกไอ้นี่ไม่ดีนี่ไม่ดีนั่นแหละเราไปถึงจุดนะทำให้เรารู้เลยเราควรจะปรับปรุงเพราะฉะนั้นเนี่ยนักโภชนาการหรือทำงานบริการฟังอย่างเดียวคือฟังคอมเมนต์คำติและเอาสิ่งนั้นมาปรับปรุงแล้วเราถึงจะไปถึงจุดสุดยอดและเราฟังแต่คำชมเราไม่ไปถึงจุดยอดและวิธีถนอมอันนั้นผมรู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรมาจาก preservative วิธีการ preserve เนื้อแหล่งเขาพง preserve ด้วยใช้เกลือส่วนหนึ่งแช่น้ำเพราะอะไรไอ้2 ชิ้นที่เขาเสิร์ฟชิ้นหนึ่งมันไม่เค็มชิ้นหนึ่งมันเค็มแต่เขาเวลาผมพูดเขาก็น่าเจือเขาก็รู้ผมก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยผมปรับปรุงได้ผมก็ไปบอกอะไรเขาเลยแต่แล้วพูดก็ต้องระวังกันนะพูดไม่ดีถูกต่อยปากง่ายๆอย่าไปไอ้นั่นก็เนี่ยก็ดูให้ดีนะดังนั้นอย่าคำชมและต้องอย่าลืมทุกอย่างมันเกิดขึ้นพักหนึ่งมันดับแล้วมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่พักหนึ่งก็ดับอย่างกัญชาเนี่ยมันไม่แน่หรอกแต่วันหนึ่งพักนั้นตีกับพักนี้บอกห้ามใจโดยเด็ดขาดเลิกใช่ไหมมันยังไม่แน่นอนใช่ไหมแต่แนวโน้มถ้าคนมีความเข้าใจเยอะๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นวิธีมีเสิร์ฟอาหารมันมีหลายอย่างนะ
โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ที่กลิ่นเหม็นๆเนี่ยอย่างเช่นพวกกระต่ายพวกแพะพวกอะไรอย่างแกะนี่เหมือนกันนะผมไปที่อังกฤษไปลูกสาวก็เรียนอยู่ที่ซัสเซ็กซ์เรียนปริญญาเอกอยู่ที่นั่นผมก็อยากกินไอ้แรมเนี่ยเพราะว่าก็กินที่กรุงเทพอร่อยแล้วสั่งมากินโอ้ยกินด้วยเป็นกิ้วเลยแล้ววิธีเขาใช้สุราที่จะมาดับกลิ่นอย่างพวกเนี่ยพวกอะไรพวกเนื้อกระต่ายเนี่ยรวนเนี่ยเขาจะต้องใช้เหล้าที่แดงๆเหล้าทำอาหารผสมแล้วกลิ่นมันจะหมดใช่ไหมเนี่ยต้องใช้วิธีพวกนี้เขามีวิธีเนี่ยต้องเพราะนั้นเชฟทั้งหลายแหล่ต้องเรียนรู้จากตรงนี้ว่าจะทำไงจะหายใช่ไหมหลายอย่างเช่นกุ้งเนี่ยเหมือนกันนะผมกล่าวกุ้งเนี่ยมันถ้าคุณต้มแล้วมันจิ้มทะเลเหม็นสาบเลยวิธีก็ทำไงรู้ไหมเราต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือไปกับมือใหญ่ๆให้น้ำเดือดก่อนแล้วเอากุ้งเนี่ยใส่ลงไปขณะเดือดพอมันลอยปั๊บตักออกแล้วมาแช่ในน้ำเย็นล้างให้สะอาดกลิ่นจะไม่มีเลยเนื้อพอดีสุกพอดีขณะที่ลอยแต่ถ้านานกว่านั้นมันจะแข็งเนื้อจะแข็งอันนี้ก็เป็นเทคนิคเป็นทริคที่เชฟเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ทุกอย่างเนี่ยเป็นนักบริการพวกนี้ต้องฟังคำติอย่าฟังคำชมอย่างเดียวจะทำให้เราตายถ้าชมมากๆนะดังนั้นต้องฟังคำติเตียนเนี่ยฉะนั้นอันนี้ก็มีหลายอย่างผมเลคเชอร์ไว้เพราะผมทำวิจัยไว้เยอะกับเคมีกับชีวิตประจำวันแก้โรคอะไรต่างๆเนี่ยผมศึกษามาเนี่ยยาสมุนไพรผมจดอย.ไว้20 กว่าชนิดก็ได้จากผลวิจัยนั่นแหละก็มาทำเป็นแต่ว่าไอ้สมุนไพรมันก็ไม่แน่นอนอีกอย่างเดิมปลูกตรงนี้กับปลูกตรงนี้ใกล้กันกิโลเดียวออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันสารเคมีข้างในไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมีอะไรเยอะแยะเลยที่จะต้องทำอุตสาหกรรมจะต้องอะไรจะต้องใส่ใจสายพันธุ์ว่าเอามารักษาโรคอย่างยกตัวอย่างขมิ้นชันนะขมิ้นชันเนี่ยเขาจะรักษาโรคกระเพาะรักษาเกาต์มันลดยูริกได้นะไอ้ประตูอ่อนลดยูริกได้ลดโรคเกาต์เนี่ยขมิ้นชันเนี่ยถ้าสีชมพูเนื้อมันจะลดยูริกได้ดีแต่ถ้าสีเหลืองแป๊ดเลยก็ไม่ดีแล้วสีชมพูนั่นก็ขึ้นอยู่กับที่ดินที่ปลูกถ้าดินบริเวณใดที่มีความเป็นกรดสูงเนื้อมันจะออกมาสีชมพูถ้าแกนกลางเนี่ยออกสีเหลืองเคอร์คิมินนั่นนะเหมือนคุณเอาขมิ้นมาใส่ปูนแดงแจ๊ดเลยเนี่ยขมิ้นกับปูนเนี่ยมันเปลี่ยนสีได้นะนั่นมันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เพราะนั้นจะมาทำอุตสาหกรรมอะไรสักอย่างมันทำลำบากเพราะนั้นต้องศึกษาตรงนี้นะต้องไปทำการศึกษาและทำวิจัยแล้วเขาไปสัมมนาครั้งนี้ก็ได้จบอะไรมากมายเลยท่านเป็นอาจารย์นะพยายามตอนเนี้ยที่วิจัยเนี่ยมันจะมาจากเอาไปแบบพัฒนาชุมชนได้
ท่านท่านรัฐมนตรีบอกว่าขอทุนได้เยอะเลยเป็นสิบล้านได้ไหมดังนั้นคุณลองที่ปากน้ำแถวอะไรสมุทรสงครามนะคุณลองมาศึกษาหอยแครงดิหอยแครงเนี่ยคนบอกกินหอยแครงใบเวนนั้นนะเป็นโรคไตเพราะว่ามันสะสมพวกโลหะหนักไว้เยอะนะผมก็ไปเอามาศึกษามาแล้วมาศึกษาทำยังไงมันถึงจะคายออกหมดคายโลหะหนักออกหมดอันนี้ก็เป็นโจทย์ในอาจารย์ทั้งหลายแหล่ไปเช็คนะขังน้ำยังไงมันถึงจะคายโคลนและเนื้อมันถึงจะไม่มีโลหะหนักเนี่ยแค่นี้คุณผลงานตีพิมพ์คุณก็มีคนอันนั้นมากมายเลยและช่วยชุมชนด้วยแล้วก็สามารถที่จะไปใช้ประโยชน์เป็นอะไรเป็น publish ใน paper ได้ผลงานด้วยได้เงินด้วยได้ทุนด้วยขอทุนจากภายนอกเนี่ยเขาแบ่งเป็น3 ส่วนหนึ่งเป็นของนักวิจัยส่วนที่2ส่วนที่ซื้อสารเคมีลงทุนเลยอีกส่วนหนึ่งก็สถาบันเป็นคนดูแลเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอทุนวิจัยเนี่ยเขาแบ่งเป็น3นักวิจัยบางคนเนี่ยรวยเลยจากไอ้เงินที่วิจัยและขอทีได้เยอะด้วยแต่ตอนนี้พี่รัฐมนตรีบอกว่าไอ้ทุนที่จะให้เนี่ยการพัฒนาชุมชนให้เยอะเลยและอาจารย์ที่ราชภัฏราชมงคลเนี่ยขอไปเยอะเลยบางคนก็ทำไม่เป็นพูดง่ายๆนะบางคนเวลาเขาจะไปชวนโครงการก็ไปซื้อผ้าไหมเจออะไรมายัดให้บอกช่วยใช้หน่อยเนี่ยเพื่อจะให้มันกลมเกลื่อนก็ไม่เสร็จเนี่ยผลงานก็ไม่ออกนี่บอกจริงๆเพราะฉะนั้นแต่เราไม่ทำอย่างนั้นเรามุ่งประเด็นพัฒนาเราจะทำให้ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นหวังว่าท่านทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ได้ฟังตัวนี้ทำให้มันเกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเป็นชาวพุทธท่านก็ต้องยึดไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นพักเดียวตั้งอยู่พักหนึ่งแล้วมันก็ดับไปมันไม่อยู่กับเราตลอดถึงความทุกข์เหมือนกันมีความทุกข์วันนี้มันเกิดขึ้นพักหนึ่งพวกนี้มันเนี่ยเรื่องนี้หายแล้วมันไม่อยู่กับที่หรอกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งสติให้ดีๆเนี่ยก็อวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและอย่าลืมเป็นนักโภชนาการเป็นคนบริการอย่าฝักขับชมเอาที่เขาตำหนิมาแก้ไขแล้วจะทำให้เราเดินไปข้างหน้าแต่ถ้าฟังคำชมอย่างเดียวเราไม่เดินไปไหนหรอกมันไม่มีการพัฒนาครับโอเคผมก็ขอยุติคำสอนแต่ว่ามีอะไรเยอะเลยที่จะทำวิจัยไปเยอะนะวันหนึ่งจะต้องมาก่อนนะเคมีกับชีวิตประจำวันหรือสมุนไพรกับชีวิตประจำวันที่ใช้รักษาโรคนั้นโรคนี้ต่างๆนะมันแต่ก่อนนี้เขาให้ผมไปเลคเชอร์แถวหัวเมืองพระเทพบอกว่าเป็นคลินิกเทคโนโลยีไปช่วยชาวบ้านทำให้แต่ว่าตอนหลังมีอยู่บ้านนายาวเขาทำแชมพูประเทศส่งขายเนี่ยให้เมืองจีนตอนหลังสระผมแล้วคนสระเกาจนหัวถลอกประเทศไปอย่างโอ้ทำได้แต่เอาเงินไปสปอร์ตแล้วก็อาจารย์ก็บอกให้อาจารย์จุฬาไปดูให้หน่อย
ผมไม่รู้ว่าที่ของแชมพูที่เขาทำชาวบ้านใครไปอบรมก็ไม่รู้นะปรากฏว่าโอ้เป็นดามเต็มเลยอย่างนั้นอ่ะธรรมชาติของคนเนี่ยถ้าในสภาวะที่เป็นด่างเนี่ยรูขุมขนมันเปิดดังนั้นไอ้พวกไขมันพวกอะไรก็ออกหมดจางไขมันจะอ่านหมดแต่เวลาขึ้นได้มันก็ขาดแทบผมก็ไปปรับที่เดียวปรับให้เปลี่ยน pH ตอนนั้นอ่ะให้มัน 6.5 อะไรเงี้ยเพราะธรรมชาติของคนรูขุมขนมันปิดเมื่อเป็นกรดนะแต่ก็หมาตรงข้ามเลยเอาแชมพูดีๆไปจับหมาขัดทั้งวันเลยเพราะว่าหมาเนี่ยรูขุมขนมันเปิดเมื่อเป็นกรดมันจะปิดเมื่อเป็นด่างเพราะนั้นปรับ pH ให้เพิ่มขึ้นนิดนึงจาก 6.5 เป็น 7 กว่าหมาสบายเนี่ยหลังจากนั้นก็ใส่สมุนไพรเมล็ดหน่อยนาอะไรไปฆ่าอย่างฆ่าอะไรก็ไปเรื่องตอนหลังท่านไม่ใช้บริการผมคนจุฬาหาว่าผมเป็นพวกเชื้อแดงไปบอกไปแต่ผมไม่แดงไม่ดำไม่เหลืองเพราะว่าอะไรผมเห็นความจริงไงผมก็พูดในเราปากไม่ดีด้วยก็เลยท่านโกรธก็เขามีนั่นไงที่มาเดินขบวนที่เขามาปิดสยามสแควร์ที่การบดีจุฬาเขามาเชิญผมต้องไปช่วยอบรมให้พวกที่พวกอะไรพวกม็อบมาเป็นม็อบเสื้อเหลืองใช่ไหมช่วยหน่อยเยอะช่วยไปอบรมให้มันหน่อยได้มีอาชีพผมแนวพวกรำคาญในพวกนี้มันเป็นม็อบการเมืองใช่ไหมและอธิการบดีเนี่ยเป็นต้นห้องกันประเทศก็ไม่บอกไอ้สองคนเนี่ยเสื้อแดงอย่างนั้นเขาไม่ใช่บริการก่อนนี้ไปอบรมชาวบ้านในตัวโอเค